ถ่ายเป็นมูกเลือดสัญญาณอันตรายสวัสดีครับหมอด้วงนะครับการถ่ายเป็นเลือดเนี่ยน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับและลักษณะของเลือดเนี่ยก็มีความสำคัญมากครับถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นเลือดสดเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีโอกาสเป็นพวกฤทธิ์สีดวงทวารหรือแผลขอบรูทวารแต่ถ้าเป็นมูกเลือดมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้มากขึ้นครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับบางครั้งมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็มีโอกาสเป็นเลือดสดได้เหมือนกันทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้มาตรวจกับคุณหมอดีกว่าครับจะได้มีการตรวจร่างกายหรือว่าทำการส่องกล้องลำไส้ใหญ่จะช่วยในการวินิจฉัยได้ดีขึ้นครับ